เอาง่ายๆว่ามันจะต้องทะเลาะกันครั้งยิ่งใหญ่มากอะจนฉันน่ะไล่เขาออกจากบ้านมีอย่างนี้ด้วยเหรอมันเรียกลูกฉันว่าแบบเหมือนว่าเราอะเลี้ยงลูกเหมือนแบบเจ๊กจีนอย่างงั้นมึงฉันก็เริ่มแบบMama I was talking to Stefan Can you not butt in This is between us Can you please แล้วบางทีมือไม้ฉันมาอย่างนี้ด้วยมึงกูไม่มาแล้วชีเคยอยากให้ฉันหย่ากันด้วยเว้ยยากเนี่ยชีวิตมันยากเพราะแม่ผัวก็ตัดWelcome to Mothership นะคะจักรวาลของตัวคลอดบุตรไม่หยุดอยู่แค่ตัวแม่วันนี้มีแม่มาลงยาเราอีกแล้วแม่ลูกสองค่ะคือจริงๆแล้วว่าแขกรับเชิญวันนี้มีหลายคนนะคะเพราะว่าหน้าแน่นมากเลยค่ะช่วยดูหน่อยค่ะนี่คนนี้คือคอนเซปต์รายการ1 วันฉันถามแล้วว่าจะเลื่อนวันถ่ายไหมฉันไม่ไม่เลื่อนอย่างเงี้ยแหละเลื่อนไม่เป็นไรปล่อยให้นางไปเต้นกินลำกินถ้าเล่นตัวเนี้ยมันบอกแล้วแขกรับเชิญเรานะคะในวันนี้นะคะคือพี่ข้าวโพดนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะก็คือจริงๆเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกับแอร์นะคะมากๆรู้จักแอร์มาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยตอนนี้หอยเท่าฝาตีนเริ่มแล้วดูสภาพพี่คนก่อนเขาถามว่า what do I wear ก็มันต้องมาอะไรกูก็เห็นcasual สุดๆสบายๆเพราะจริงจริงๆปกติเราสบายนี่คือ casual ขนาดค่ะอันนี้คือ casual นะคะก็เบาๆนะคะเบาแค่ตุ้มหูก็ casual ยังไง casual เพราะว่าพูดจริงว่ามันคนเราอ่ะมันโตแล้วว่าแก่แล้วเนาะก็ต้องอวดรวยนิดนึงไม่มีอะไรมากทำงานมันเหนื่อยก็แค่อยากอวดอะค่ะแค่นั้นจบนะได้สวยค่ะสวยไม่ปกติแต่งตัวแบบนี้พูดจริงเป็นปกติแต่งตัวแบบนี้เป็นคนเยอะคือมีความรู้สึกว่าไหนๆกูจะออกมาแล้วก็ต้องแต่งตัวให้เต็มที่ก็ชอบด่าแอนนะบางทีมึงชอบแต่งตัวอะไรกับโปโลเป็นแม่คนก็ต้องแต่งตัวดีๆหน่อยประมาณนี้นะคะก็เลยอยากจะคีปลุคของตัวเองประมาณนี้ไม่สถานการณ์คือท็อปิกวันนี้จริงๆมันต้องมาจากเรื่องจริงเพราะว่าในถ้าทุกคนดูละครเยอะๆละครไทยมันจะมีแบบเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้เรื่องปู่ย่าตายายอะไรต่างๆซึ่งเรา3คนพูดไม่ได้ เราเลยมีคนที่พูดได้ใช่เพราะว่าแม่สามีเป็นต่างชาติแต่จริงๆแล้วถึงนางจะเป็นคนไทยหรือยังไงก็ไม่ค่อยกลัวเพราะว่าความจริงมันไม่ตายอ่ะมันคือความจริงมันไม่ตายนะคะก็พูดได้อยู่ดีไม่กลัวแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสามีเราด้วยนะอันนี้สำคัญสุดถ้าเราคิดว่าเราจะแก่งกล้าแต่สามีไม่ซัพพอร์ตนี้ก็คิดนะจ๊ะไม่ได้แล้วคุณสามีซัพพอร์ตไหมซัพพอร์ตหนักคือต้องให้เลือกเมียกับแม่เลือกเมียสามีมีสิทธิ์พูดไหมสามีมีสิทธิ์พูดแต่กูจะฟังไหมก่อนอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์พูดเขาก็มนุษย์นะแกแต่เราก็ฟังแต่เราไม่ฟังไงฟังแต่ไม่ฟังอยากฟังอ่ะเพราะเดียไม่เคยฟังอยากจะรู้เรื่องราวว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเจอปัญหาอะไรยังไงบ้างขอบอกเลยนะว่าถ้าชาติที่ยากชาติคนเนี่ยสัญชาติพวกเยอะอย่างในโลกนี้ก็ดูจากบเรดที่ใส่บเรดมาเนี่ยนะคะก็เพราะว่าแม่สามีเป็นคนฝรั่งเศสเยอะมากมึงคือบอกเลยว่าตอนแรกที่เดทกับสามีเนี่ยก็ปกติเราก็ไม่คิดถึงแม่ผัวเขาก็คิดว่าไนท์แต่พอเริ่มจริงจังอ่ะก็เริ่มเยอะเราก็เริ่มเยอะกับชีวิตเราก็จะไปเปลี่ยนลูกเขาไงและอีแม่ก็แบบกูพูดจะปากจะฉีกทุกรูแล้วตั้งแต่เกิดมาไม่ฟังกูแต่ผู้หญิงคนนี้มาปุ๊บฟังเปลี่ยนแม่เขาเป็นหมอพูดตลอดเลยว่าอย่าสูบบุหรี่นะลูกนู้นไม่ฟังแต่อีเมียก็บอกถ้ามึงสูบบุหรี่ก็ไม่ต้องมาเจอหน้ากันไม่ต้องนอนฉันเลิกบุหรี่เลยอย่างเงี้ยแม่เขาก็คงแบบอ้าวเสียเซลล์มันก็เริ่มแบบอีนี่แบบตอนแรกเขาคิดว่าคนไทยบอกว่าใช่ฉันจะได้ลูกสะใภ้เป็นคนไทยอ่อนหวานทำกับข้าวไม่กูจบอเมริกาเถื่อนยิ่งกว่าคนอเมริกันคือเข้าใจไหมแบบคนไทยบวกอเมริกันเนี่ยมันเถื่อนสุดแล้วมึงถ้ามึงจะเอาลูกสะใภ้กูสุดแล้วเอาจริงแต่ไม่ฉันก็เป็นคนดีแต่แรกก็แบบวุ้นซ่าแบบคุยดีแต่ว่าเขาตกใจฉันมากเลยนะตั้งแต่เขาเจอฉันเขาก็ไปเมากับน้องชาเขาลูกเลิกเขาว่าแบบเนี่ยผู้หญิงคนนี้ดูไม่เหมือนคนไทยเลยเนาะ She's so American กูก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีเพราะว่ากูขอเดาว่าไม่ดี so American ถือว่าไม่ดีคือ1 I want everything คือ my way ก่อนส่วนมากคนอเมริกันจะดูเป็นคนselfish เอาแต่ใจแล้วก็คิดว่า
รู้ดีไปหมดknow it all ซึ่งกูเป็นจริงกูเป็นจริงยอมรับว่าแบบอะไรก็รู้ดีไปหมดเป็นคนสันดานแบบนี้ ซึ่งถ้ากับกันเองเนี่ยก็ตลกผ่านไปเนาะฉันนะเนาะแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาก็คงแบบไอ้อีนี่มึงเข้าใจว่าพูดอะไรไม่ฟังซึ่งโพดน่ะเป็นคนอย่างนี้คือเป็นคนทำงานตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่อายุ15ไปอยู่เมกาเป็นเด็กเสิร์ฟจนมามีธุรกิจของตัวเองก็แล้วแต่คิดว่าตัวเองทำงานเหนื่อยแล้วตอนที่อยู่บ้านเนี่ยจะเป็นง่อยทันทีเห็นหน้าอย่างเงี้ยคือกูเป็นง่อยน้ำเปล่าก็แบบ baby water baby coffee ฉันจะเอาสิ่งนี้ไปใช้กับแมทธิวดีนบ้าง ใช่แกแล้วคือเป็นง่อยโอ้กูเหนื่อยแล้วกูขอนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็โซฟาฉันก็จะเป็นหลุมตูดฉันเลยนะคือแล้วคุณแม่เขามาเที่ยวมันเขาจะเริ่มหมั่นไส้ฉันตอนเที่ยวนั่นแหละคือฉันเป็นตัวของตัวเอง100%ตื่นมาบางทีใส่ชุดนอนอยู่เบบี้สั่งอาหารให้หน่อยเบบี้ชงกาแฟทำนู่นทำนี่แล้วหลังๆมาทั้งคนเขาเห็นว่าอินนี่ไม่ทำเลยแดกเสร็จปุ๊บวางที่เดิมสามีก็เลยดูเหมือนทาสในเรือนเบี้ย1 คนจากสายตาแม่นะเขาและอีสายเมียทำให้เพราะว่าอย่าลืมสิว่าก็ไม่แอปเหมือนกันนี่คือบ้านเราเอาพูดจริงนะเราแต่งงานไปเราไม่ได้ไปอยู่บ้านเขานี่คือโชคดีของฉันอันนี้เรื่องหนึ่งประเด็นหนึ่งอย่างคือเราไม่ได้ไปพึ่งเขาทางการเงินเราพึ่งของเราเองนี่บ้านเราถ้าชีปาวาเคชั่นมาบ้านเรานี่คือบ้านเราฉันจะไม่เปลี่ยนลุคเพื่อเขาฉันจะไม่ทำเป็นแอปว่ากูดูแลจัดแจงเป็นเจ้เพราะนางมาจากต่างประเทศโนกูก็ยังไงอย่างนั้นเหมือนเดิมเป็นเสมอต้นเสมอไปฉันดูแลเขาฉันก็หาเมดให้เขาดูแลให้เขานางอยากกินอะไรจัดแจงฉันก็ไม่ใช่คนแบบตอนไม่ได้ปล่อยปละละเลยแต่ก็เป็นตัวของตัวเองโดยความเป็นขี้เกียจconsistency อยู่แล้วก็คือละนางก็เริ่มเห็นแล้วว่าฉันเริ่มไม่ทำอะไรแล้วก็เหมือนแบบดูเหมือนเราบังคับลูกเขาแต่อย่าลืมนะว่าผู้ชายที่มันจะได้ดีมันก็ต้องมีผู้หญิงสตรองอยู่เบื้องหลังถูกพูดจริงแต่งตัวกินอาหารทำยังไงคะวางตัวยังไงเปลี่ยนแปลงเป็นหน้ามือเป็นหลังตีนและอีผัวเนี่ยก็ฟังหลังตีนเป็นหน้ามือหลังตีนหลังต้นตีนเป็นหน้ามือเลยก็คือว่าสามีเนี่ยก็ฟังเราเพราะคิดว่า1 happy wife happy life นะคะแล้วนางพอนางไปเริ่มกินกับเราเริ่มไปไหนกับเรานางก็เป็นหมอนางก็ไม่ใช่คนกระจอกเป็นอีแม่เป็นอีป้านะแกเราไปไหนกินกันเราก็เริ่มทะเลาะกับแบบมีเรื่องจุกจิกคุยกัน2 คนแล้วนางก็รู้แหละว่าทะเลาะกันแต่แบบเราก็ทะเลาะกันเบาลงอันนี้นิดนึงทะเลาะกันเบาเพื่อเกรงใจนางแล้วนางก็เผือกขึ้นมานางก็ชอบเผือกขึ้นมาแบบ he said sorry so many times เข้าใจป่ะคือแบบอีแม่เขาก็คงเห็นแหละว่ามึงจะอะไรนักหนาเขาขอโทษตั้งหลายรอบแล้วแต่กูบอกมันเป็นเวของกูยังไม่อยากให้อภัยโอเคไหมเสร็จแล้วฉันก็เริ่มแบบเอาแล้วมึงทำไมครั้งแรกเขากล้าพูดอะไรก้าวไก่ทำไมกูก็เริ่มแบบ baby can you tell your mom to not talk to me กูก็เริ่มแบบเริ่มจากตรงนี้ตอนแรกนุ้ยเราก็ให้เกียรติเขาโดยกันไม่พูดอะไรแบบเงียบบ้างหรือก็ให้อีผัวเนี่ยเราบอกให้แม่หยุดพูดบ้างพอหลังๆมาเว้ยฉันก็เริ่มแบบ mama I was talking to Stefan can you not butt in this is between us can you please แล้วบางทีมือไม้ฉันมาอย่างนี้ด้วยมึงกูไม่มั่นใจว่าเขาเข้าใจภาษาคนรู้จริงๆเว้ยเนี่ยแล้วสิ่งที่เขาชอบจัดสุดคือวิธีการเลี้ยงลูกนี่แหละมึงเราก็เลี้ยงลูกแบบไทยๆแล้วแต่ว่าเขาไม่ชอบคือเด็กไทยเว้ยจริงเด็กไทยมันสปอยก็ไม่ได้ว่าซึ่งจริงเด็กฝรั่งแกเห็นไหมบางทีไปร้านอาหารเขาก็นั่งกินกันเงียบๆเหมือนแบบเด็กแต่เด็กไทยเฮ้ตะโกนลุกเล่นวิ่งเล่นขาแขนกับวิ่งเล่นเสียงดังฝรั่งเนี่ยจะชอบคิดว่า all Asian the same แล้วฉันก็รู้ภาษาฝรั่งเศสด้วยมันเรียกลูกฉันว่าแบบเอาอีกแล้วเดี๋ยวเข้าเหมือนประเด็น เหมือนว่าเราเลี้ยงลูกเหมือนแบบเจ๊กจีนอย่างงั้นมึงก็บอกว่า this เหมือนเป็น Chinese way กูบอก first of all we're not Chinese เราไม่ได้ว่าคนจีนอยู่แล้วกูเข้าใจว่าไม่มีใครผิดคนจีนคนไทยมึงแต่มึงยังมารวมอยากอันนี้ไม่ชอบเลยแบบนี้ไม่ชอบเขาชอบคิดว่าพวกเอเชียนเลี้ยงลูกเป็นเหมือนแบบเจ๊กจีนอะไรอย่างเงี้ยใช่เบียดนิดนึงใช่คือจะพูดมาดีว่าต้องการอะไรแล้วแล้วเราเป็นรักลูกอยากกอดกับลูกนอนกับเราอีแม่รับไม่ได้เพราะว่าฝรั่งเขาต้องแยกห้องนอนแต่แค่จะบอกเขาเนี่ยสิ่งประเด็นที่พี่พูดเลยนะเอาเป็นภาษาไทยนะอย่าพูดเป็นภาษาอังกฤษนะพูดแบบว่ายูนานๆเนี่ยมาทีนะขอร้องยูจะมาแบดไวฟ์ทำไมควรจะมาเพื่อสปอยหลานควรที่จะมาทำตัวเป็นกู๊ดไวฟ์แม้หลานจะได้เห็นเปล่ามาถึงก็แบบมาจัดเราหลานก็อ่านไม่โง่นะถึงจะเป็นเด็กเขาก็รู้ว่า
อ้าวโดนดุอยู่ย่าไม่ชอบกิ้วอารมณ์กลายเป็นว่าคราวนี้หลานเจอย่าก็เกรงก็บอกแล้วนานๆเจอกันทีไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าเราเป็นพ่อแม่เรารู้ว่าเลี้ยงยังไงแล้วไม่ได้ว่าเลยลูกมึงก็ไม่ได้ดี ลูกมึงของผัวกูนี่แหละเราก็เลยว่าแบบคือไม่ต้องพูดเยอะคือทุกคนมันมีโมเมนต์ไม่ต้องมาจัดกูเขามีลูก2 คนลูกเขาก็ไม่แย่แต่คือแกเข้าใจไหมว่าแบบมันคนละยุคกันมันไม่ต้องมาพูดแล้วก็คนละประเทศแล้วก็คนละ culture คนละทุกอย่างเลย คนละทุกอย่าง วิถีเลี้ยงลูกแบบของพี่โพดอะที่บอกว่าเป็นไทยๆมากว่าเขาสอนลูกเป็น อันจริงไม่ไทยมากขนาดนั้นพี่เป็นคนเราพูดไม่ได้นะว่าเลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนเพราะว่าลูกไม่ใช่เพื่อนจำไว้ลูกมันไม่ใช่เพื่อนเราเว้ยเราต้องให้รู้ว่านี่คือแม่ที่คุยได้ทุกเรื่องการเลี้ยงลูกแบบบ้านพี่คุยกันเยอะๆบางทีเราก็ไม่อยากฟังหรอกเราไม่อยากไปทำอย่างอื่นแม่บางทีฟังพวกเด็กๆเรื่องเดิมๆแบบแม่หนูอย่างนู้นอย่างนี้ก็แบบเย่ก็ฟังไปแกเข้าใจไหมแต่เราจะต้องฟังลูกเหมือนว่าทุกเรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่ที่พี่เข้าใจไหมเพราะว่าถ้ามันปลูกฝังไว้อีแม่เนี่ยฟังเราตั้งแต่ตอนนี้ทุกเรื่องที่สำคัญในอนาคตมันจะมาเล่าให้เราฟังเรื่องใหญ่มากนะแกเพราะพูดเรื่องที่แบบถ้าลูกรู้สึกว่าคุยกับแม่ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่ามันน่ากลัวแกเพราะว่ามันไปทำอะไรผิดพลาดมาแล้วเราก็ช่วยต้องมาตามแก้อย่างมันน่ากลัวนุ้ยสมมติบ้านพี่เนี่ยเรื่องแรกเลยมารยาทบ้านพี่เนี่ยมารยาทเป๊ะมากหลายๆคนสมมติน่ารักมากเลยหน้าตาน่ารักมากเลยแต่เป็นเด็กมารยาทไม่ดีความน่ารักกูลดไป 30% เลยนะสำหรับพี่ก็แบบไม่สวัสดีลูกพี่นะจ้องที่จะหวัดดีทุกคนสมมติเจอหน้าพวกแกมันนะจะแบบมองมาแล้วเพราะว่าฉันสอนเคยว่าถ้าเจอใครหน้าคุ้นเคยหน้าตาที่เป็นเพื่อนแม่จำชื่อไม่ได้ต้องมาหวัดดีก่อนและถ้าเป็นผู้หญิงกอดด้วยเราก็ไม่อยากให้ไปกอดลุงอานาทุกคนที่เป็นผู้ชายบ้านพี่มารยาทสำคัญสุดแล้วถ้าแกชมลูกฉันว่า you guys are so nice หวัดดีก็ถูกชมก็จะหวัดดีไปเรื่อยก็จะหวัดดีไปเรื่อยๆจะเป็นแบบนี้บอกเลยนะว่ามันจะถูกเอ็นดูนะแล้วก็เป็นคนดีน่ารักล่าเริงอันนี้ปกติอยู่แล้วนี่คือบ้านเราแล้วก็คุยกันทุกเรื่องขอเล่าได้ว่ามีตอนหนึ่งบอกว่าคนเล็กใช่ไหมจิ๋วเหมือนไม่ยอมสวัสดีใครนี่ให้นั่งสวัสดี50 ครั้ง50 รอบเพราะว่าบางทีนางก็จะชอบเด็กมันไม่ใช่แบบบางทีมันไม่ฟังมันไม่ใช่จะดื้อนะมันแค่มันอยากจะทำอย่างอื่นเล่นไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยฉันเรียกมันมาแบบหยุดเล่นมานั่งตรงนี้หวัดดีเดี๋ยวนี้50 รอบนั่งตรงนี้เลย50 รอบสวัสดีค่ะอายุเท่าไหร่สวัสดีค่ะตอนนั้นประมาณ4 ขวบตอนนี้โตแล้วนะใช่จันนี่ลูกคือพูดจริงๆว่าแล้วเราจะบอกไว้ด้วยนะว่ามันไม่ยากลูกเราต้องบอกให้ลูกฟังว่าถ้าหนูไม่หวัดดีแม่ดูแย่นะลูกมันไม่ใช่ว่าลูกคนเดียวคือว่าถึงพ่อแม่ว่าแบบเราสั่งสอนยังไงแกรู้ไหมว่าฉันคุยเรื่องเนี้ยช่วงแรกๆเหนื่อยมากต้องพูดให้มันเป็นเหมือนสันดานจนเขาเก็ตแกต้องเหนื่อยสุดๆไม่ใช่แค่ครั้ง2 ครั้งแกจะต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วให้เขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วเราต้องทำด้วยคือเราเลี้ยงลูกให้แฮปปี้เป็นคนดีน่ารักแต่บางทีการเลี้ยงลูกของสมัยปู่ย่าตายายกับสมัยเรายังไงก็ไม่เหมือนกันสมัยนู้นกับสมัยนี้บางทีพ่อแม่เราชอบพูดว่ากูก็เลี้ยงพวกมึงมาอยู่รอดปลอดภัยก็ใช่ไงแต่สมัยนั้นกูฟาดหัวจนตีนเคยโดนไหมคือแบบกลัวพ่อแม่ abuse แต่เราได้ดีไม่ได้ดีแต่สมัยนี้ไม่ได้นะคะเราต้องใช้เหตุผลเราต้องคุยกับมันเนี่ยแหละเหนื่อยฉันว่าตีง่ายกว่าไปมาใช่เอาพูดจริงตีง่ายกว่าคุยเหนื่อยนะเว้ยคุยแบบกว่าจะคุยกันรู้เรื่องแต่จะอธิบายอีลูก2 คนก็ไม่เหมือนกันอีกเขาก็มีเหตุผลเขาเหนื่อยมากเลยเนี่ยแหละจะบอกว่าเลี้ยงลูกสมัยใหม่นะคะต้องใช้พลังภายในไม่ใช่พลังภายนอกนี่แหละและเวลาสอนดีมากแต่ว่าทีเนี้ยก็เชื่อว่าน่าจะมีบางอย่างที่เหมือนแบบคุณย่าเนาะด้วยความที่คนละยุคกันมีอะไรที่เราสอนลูกแล้วคุณย่าบอกว่าไม่ดีนะเยอะมากไม่ใช่คุณย่าคุณยายด้วยยายนั่นไงทุกอย่างเลยแกเข้าใจไหมไม่ใช่แบบบางทีแม่เราก็ชอบแบบว่าสมัยเราร้องไห้แม่ป้อนผักเราผักอยู่ข้างหน้าเราก็ต้องกินอีลูกสมัยนี้เลือกบางทีพวกเราก็ไปถามว่า baby what do you want to eat เราไปถามมันไงว่าอยากกินอะไรตอนเย็นแต่สมัยตอนเด็กๆถามเลยแม่แกถามแม่ไม่ต้องกินส่วนแม่ทำผัดถั่วฝักยาวต้องกินไหมต้องกินไหมร้องโหดร้องไห้จะกินทั้งน้ำตาลมันก็ไม่ได้กินถูกไหมสมัยนี้เราให้ฟรีดอมมันมากเกินไปซึ่งมันต้องให้เว้ยมันเปลี่ยนยุคแล้วแม่เราก็จะชอบแบบแกไปถามลูกทำไมว่ามันอยากกินอะไรมันมีอะไรมันก็ต้องกินแม่เชื่อเหอะถ้าสมมุติน่ะมันไม่อยากกินอะไรมันก็จะนั่งอยู่อย่างนั้นนานมากแล้วเราก็จะเหนื่อยเราก็อย่างน้อยคุยกับมันมีการต่อรองว่าอยากจะกินอะไรแม่ด่าแล้วว่าตามใจเรื่องอาหารการกินแม่ด่าว่า
ทำไมต้องให้ลูกเล่น iPad เออ มันมี iPad มันมีมือถือมา อ่า แต่เชื่อไหมเราอ่ะก็กำหนดเวลาที่จะต้องเล่น เราดูอยู่เรามีแบบแอปที่รู้ว่าลูกมันเล่นมาอะไรนู่นนี่นั่น แต่แม่ก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นแบบนี้ทำไมเราต้องให้ลูกเล่น iPad อยากจะกลับไปหาแม่ว่าตอนที่เราเปิดเทอมเมื่อก่อน แม่กูให้กูดูวนดูโดเรมอนนะมึง วนดูโดเรมอนที่ไปเช่ามานะปากซอยอะนะกี่รอบแตกต่างกันยังไง แค่โดเรมอนตรงนั้นกับมือถือตอนนี้ จำได้เลยดราก้อนบอลลาลาเล่อีคิวซังก็วนไปแม่ก็เลี้ยงเรากับสกรีนเหมือนกันถูกไหมคะ แต่แค่มันคนละสกรีนเว้ยไม่ใช่แม่แม่ก็แบบ มีคำตอบตลอดนะแกเถียงฉันตลอด คือเข้าใจปะเราก็ต้องเดียวกับแม่กับลูก ส่วนมากจะได้ถูกด่าเรื่องความตามใจ อันจริงไม่ใช่ความตามใจมันแค่คนละยุคสมัยกันมากกว่า อย่างนั้นจ้ะ นานๆทีปู่ย่าตายายเจอแต่ก็เจอบ่อยนะ แต่เวลาเขามา อืม เขาก็จะแอบตามใจลูกเราอย่างเงี้ย แล้วเรา โอเค ทำไงอะ บอกเลยนะคะว่าปู่ย่าตายายสมัยเนี้ยเป็นมือถือสากปักถือศีล เป็นมนุษย์ที่มือถือสากปักถือศีลคือ อะไร ด่า อะ เราเว้ยด่าเราว่า อ่ะ ตามใจลูกแต่พอถึงเวลาปุ๊บสปอยหลังตลอดเวลาและสปอยเรื่องที่เราอะตอนเด็กๆกูไม่เคยถูกสปอยเลย อย่างเช่น อย่างเช่นสมมุติว่าอะเราเนี่ยนานๆทีกว่าจะได้บาร์บี้อะแก แกมันยากมากเลยเมื่อก่อนกว่าจะพูดแบบว่าแม่แบบอยากได้บาร์บี้สักตัวเอามาเล่นแม่ต้องบอกต้องสอบได้4ก่อนต้องทำงานบ้านคือเป็นท่าสในเรือนเบี้ยเราต้องเรียนเก่งอีก กว่าจะได้บาร์บี้มาตัวหนึ่งอะแต่พอแบบวันเกิดหลานเว้ยคริสต์มาสมึงซื้อบาร์บี้เป็นบ้านเป็นรถเป็นเครื่องบินแต่มาแล้วฉันก็บอกว่าเอ้าเปิดมือถือสากพูดอีกเรื่องหนึ่งแต่พอทำอีกเรื่องหนึ่งแล้วบางทีก็ชอบด่าเราว่าสปอยลูกแต่ตัวเองสปอยหลานตอนเด็กๆนะกูโดนฟาดแค่บางทีฉันก็แบบเสียงดังอย่างกับลูกแบบดูดดูแดดแกเนี่ยนะทำไมดุลูกจังก็แบบตอนเด็กกูโดนเคี่ยนยิ่งกับเย็นตอนเด็กแบบโดนเคี่ยนแบบแป๊บเดียวบางทีว่าหลังแอนเนี้ยต่อหน้าคนน่ะแกเข้าใจแบบกูโดนฟ้องตอนเด็กโดนฟ้องตอนเด็กนี่แหละความไม่เท่าเทียมของเจเนอเรชันนะคะมันเป็นอย่างนี้แกเข้าใจไหมอีกอันหนึ่งคือเราก็ชมลูกบางทีลูก you're so beautiful you're so kind you're so smart ชมลูกปุ๊บไปชมมันทำไมเดี๋ยวมันก็เหลิงอ๋อมีหน้าเนี่ยกูถึงเป็นคนมีปมเข้าใจไหมไม่เคยถูกชมเลยตั้งแต่เด็กๆตอนนี้คนละเรื่องคืองงอ่ะบางทีปู่ย่าตายายอาจจะลืมก็ได้ว่าตัวเองเมื่อก่อน น่า เป็น จะ ยังไง ลืมแหละ ลืมคุณย่านี่ไม่ต้องพูดถึง คุณย่านี่คือ เอาง่ายๆว่ามันจะต้องทะเลาะกันครั้งยิ่งใหญ่มากอ่ะจนฉันน่ะไล่เขาออกจากบ้าน มีอย่างนี้ด้วยเหรอ I think you told me this one อย่าเพราะบางทีอ่ะเขาก็ชอบมาติของในบ้านเราทำนู่นทำนี่บางทีเห็นสามีเว้ยสเตฟานอ่ะแพ็คของให้เราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันใช่ไหมมันจัดกระเป๋าให้เราชีไม่ชอบชีแบบว่าเนี่ยทำไมคือชอบพูดนะตอนแรกมันจะมาความบ่น บ่นไปเรื่อยๆจนกูก็แบบ you know what I have had enough my vacation too please leave กูบอกว่าถ้าโยนไม่แฮปปี้อ่ะyou don't have to come you can go somewhere else ไป hang out กับคนอื่นได้เลย this is my house my rules my vacation my kids bye ครั้งนี้ยังให้อยู่ เพราะว่ามาแล้วยังไม่ได้จองโรงแรมครั้งหน้าอยู่ต้องไปอยู่โรงแรม และฉันกลัวว่านางจะลืมเว้ยฉันส่งอีเมลตามไปนะว่าห้ามลืมว่าครั้งหน้าต้องไปอยู่โรงแรม ใช่จนกว่าไม่กลัวงอนดีเลยอยากให้มันงอนอยากให้งอนอยากให้งอนจังเลยจะได้ไม่มาเมืองไทยแล้วนี่คือบ้านไอนี่คือลูกไอสามีไอใช่สามีไอถ้ายูอยากจะมาเปลี่ยนรูอะไรอ่ะหรืออยากจะเข้ามาเป็นเกสของไออ่ะยูจะต้องมาคุยกับไอก่อนยูแล้วพูดเลยนะต้องบอกแล้วฉันก็ต้องบอกสเตฟานผัวด้วยว่า ถ้าแม่ยูไม่ขอโทษไอไม่รับนะให้ขอโทษนางก็ไม่ขอโทษหรอกแต่นางก็แบบซื้อก็ต้มหูมาให้ซื้อน้ำหอมมาให้ก็เป็นการขอโทษแบบไกลๆอ่ะก็เก็ตก็คือถึงได้อยู่ร่วมโลกไปแต่ทุกวันเนี้ยไม่ใช่ง่ายนะนางก็ระวังคำพูดมากแล้วชีเคยอยากให้ฉันหย่ากันด้วยเว้ยแกชีนะเคยบอกว่า you know what นางเมาแล้วนางก็เลยพูดออกมาว่าอยากให้เราหย่ากันฉันก็เลยบอกดีเลยนี่พูดภาษาไทยจะได้มันนะดีเลยอยากให้หย่าใช่ไหมรู้นะว่าถ้าฉันหย่าแล้วกู100 ล้านกูหาผัวใหม่กูชีวิตกูดีเหมือนเดิมกูเลยเหมือนเดิมลูกมึงนี่แหละจะอยู่ยังไงลูกมึงจะกลับไปสูบบุหรี่กินเหล้าแล้วกูจะดูน้ำหน้ามึงว่าลูกมึงจะเป็นยังไงกูชอบมึงจะแล้วก็ด่าลูกมันด้วยด่าลูกแบบพาด่าลูกไปว่าจำไว้นะแม่มึงน่ะบอกว่าอยากให้กูหย่ากับมึงกล้าไหมกูจะหย่ากับมึงเพราะแม่มึงแหละเอายังไง
จะเอายังไงเนี่ยเข้าใจไหมอีลูกก็แบบตายแล้วแบบต้องรีบแล้วกลายเป็นยกนั้นอีลูกทะเลาะกับแม่จ้ะ3-4 วันอีลูกบอกว่าลูกก็ต้องแบบแม่อย่ามาเปลือกกับชีวิตไอ้อย่ากับเมียฉันก็บอกสะใจไปเลยแม่เสลอพูดออกมาว่าอยากกูมาดูน้ำหน้าซิว่าใครจะอยู่รอดกูรอดอยู่แล้วนี่เมืองไทยแล้วกูบอกว่าเดี๋ยวนะนี่กูอยู่เมืองไทยด้วยนะลูกเลิกก็ต้องเป็นของกูรอดไหมมันรอดแหละแต่ดูซิว่าใครจะมีความสุขกูล่าเริงกูบอกกูล่าเริงเด็กกูร้องไห้3 เดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ลูกมึงไม่รอดแน่กูบอกเลยนี่แหละค่ะความเป็นไปของบ้านนี้แล้วนางก็เริ่มหุบปากเลยเรื่อยๆก็บอกมันคงไปนางก็คงไปคิดว่าเฮ้ยจริงจริงนางก็คงไปคิดว่าเฮ้ยกูพูดกับมันตั้ง800 รอบแล้วว่าหยุดกินเหล้าเยอะหยุดสูบบุหรี่ให้แบบทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยนางก็คงคิดว่ามันก็คงจะจริงว่ามีอียักษ์ขมูขี่เนี่ยเป็นเมียก็คงจะถูกต้องแล้ว มันมาเป็นแพ็กเกจอะแกเมียที่มันคุมหัวอยู่อะมันก็ต้องเป็นยักษ์ขมูขี่มึงจะมาในแนวไหนซึ่งจะเอาอยู่ไหมล่ะก็มีอีนี่เป็นผัวมันก็เหนื่อยหน่อยอะถูกป่ะแม่ก็คงคิดว่าอยู่กันมา15 ปีแล้วก็คงคิดว่าอ่ะกูยกให้นางก็คงขี้เกียจพูดทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรนางก็เงียบๆเดินไปเดินมาใช่เมื่อก่อนอย่าลืมนะคะคอนเซ็ปต์ของวันนี้ต้องทำให้ทุกเรื่องเป็นเรื่องใหญ่นะคะตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้กลายเป็นว่ากฎบ้านเราก็เราถ้าเราไปอยู่บ้านเขาเราไปฝรั่งเศสเราก็ไปเยี่ยมบ้านเขาเราก็ไปเลย ถ้าพี่พูดไปฝรั่งเศสไปเยี่ยมบ้าน ไปไหมคะ เคยก็อึดอัดมากมึงคือเราก็เลยไปอยู่โรงแรมดีกว่าเนี่ยเขาก็แบบบ้านเขาก็อยู่ปารีสหลังเบลิ่มนะแกแต่ฉันก็แบบไปนอนแล้วเดี๋ยวเขาก็แบบมามองเราอีกว่าแบบฉันตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรกิน ทำอะไรด้วยนอน อึดอัดมากเลยอึดอัดมากก็บอกไม่เอาเดียวกว่าแต่เราอะพอตอนนั้นเราก็ respect เขาเรา respect เขาสมมติเขาจะสูบบุหรี่กันใน living room เราก็ด่าไม่ได้แล้วก็บ้านเขากูเหม็นบุหรี่กูอยากจะแบบอยากจะกรี๊ดแล้วก็แบบต้องเก็บจานเองเพราะมันมีลูกจ้างใช่ไหมเราก็ต้องทำเป็นอย่างนี้ด้วยฉันก็ต้องล้างจาน ทำด้วย แอปแบบเดียวมือเดียวแล้วหลังจากนั้นอิสเตนฟันทำต่อเข้าใจไหมแต่แบบก็แบบต้องนิดนึงเพราะนี่บ้านเขาไงเราจะได้ด่าเขาถูกคือเราต้องทำตัวแบบให้มันแบบเป็นเซต the bar very high เราฉันไปอยู่บ้านเธอฉัน respect rule ของเธอมาอยู่บ้านฉันเป็นอย่างนี้แต่หลังจากนั้นกูอยู่โรงแรมตลอด ไม่เอาแล้วยากเนี่ยชีวิตมันยากเพราะแม่ผัวก็ตัด ถ้าผัวยอมนะอันนี้ไม่ใช่พูดไม่ใช่ทุกคนฟังกูไปตัดแม่ผัวกูสวยแต่ไม่ได้นะเว้ยไม่ได้มันขึ้นอยู่กับบ้านฉันอะอย่าลืม everything is a big deal คุยกันบางทีสเตฟานบอกเฮ้ยทำไมอีนี่ต้องมาคุยกับกูทุกเรื่องเลย เนี่ยแหละเชื่อแม้ว่าอีคู่อย่างเงี้ยมันจะรอดเพราะคุยกันทุกเรื่องและคุยกันเรื่องเล็กๆจนไปถึงเรื่องใหญ่แล้วเรื่องแบบแล้วบางทีสเตฟานก็บอก baby I got it okay แบบกูยูพูดหลายรอบมากก็บอกกูไม่มั่นใจว่ามึงเก็ตคือต้องพูดหลายรอบย้ำเก็ตพูดย้ำจะได้เก็ตเนี่ยแหละถึงเรื่องเล็กแล้วสมมติเรารู้สึกว่าไม่ชอบอ่ะยูพูดไม่เข้าหูอ่ะฉันก็ต้องพูดทันทีเลยทันทีด้วยนะทันทีหรือไม่ฉันเป็นคนอย่างนี้เว้ยเทคไว้ก่อนใช่ฉันอย่างนั้นเลยสมมติอีสเตฟานพูดเลยไม่เข้าหูฉันก็จะเขียนไปใน WhatsApp เลย what theเอาไว้ก่อนเลยแบบเคลียร์กันคืนนี้เจอกันเข้าใจอีสเตฟานก็ขนหัวลุกพออ่านเทคปุ๊บมองกูบอกว่าคืนนี้คือยาวคืนนี้ยาวแต่เคลียร์ไหมเคลียร์พอด่าปุ๊บคุยกันปุ๊บนอนหลับทั้งคู่เข้าใจไหมกอดกันเหมือนเดิมถ้ามันซอรี่นะถ้าไม่ซอรี่มึงไม่ต้องมาคิดว่าอยู่ใกล้กูแต่ก็คือว่าแต่ว่าถ้าเราคุยกันปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราหมดแล้วเราไม่มีอะไรจะค้างคาใจแล้วว่าแกแล้วพี่โพสเคยคุยกับสเตฟานไหมว่าแบบปัญหามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เกี่ยวกับแม่ยูจะยังไงทำยังไงเคลียร์ใจและก็คุยกัน3 คนเลยเอาแม่มาด้วยเอาแม่มานั่งด้วยเพราะว่าฉันอยู่ไม่ได้ไม่คือคุยกันแล้ว2 คนก่อนหน้านั้นแล้วก็บอกไม่ได้เพราะว่าสเตฟานอะไม่ได้ว่าอะไรนะไม่มั่นใจว่ามันจะสื่อสารให้สะใจหรือเปล่าอันนี้เลยคือเขาอะคือเราก็มีลูก2 คนละเราคอนเทนต์กับครอบครัวเราไม่อยากจะมีลูกเพิ่มแม่งแพงเนาะเด็กสมัยนี้เนาะเรียนอินเตอร์เราไม่อยากมีลูกเพิ่มเราก็อยากจะให้สเตฟานไปทำหมันแล้วแม่ก็จะแบบว่าเป็นหมอด้วยเนาะแม่ก็จะบอกว่า why don't you แบบเป็นคนทำแล้วกูก็บอกแล้วทำไมกูต้องเป็นคนทำอะกูแบบว่ามีลูกแล้วอุ้มลูกแล้วแต่ว่าทำไมยูไม่ใส่ห่วงแล้วทำไมต้องใส่ห่วงกลัวเจ็บแล้วก็ไม่รู้ไม่อยากจะไปใส่ห่วงแล้วไม่อยากกินยาคุมไม่อยากจะทำอะไรแบบนั้นแล้วอยากจะลอยลำมันคือลูกยูที่ต้องทำแล้วแม่เขาอะพยายามมาพูดถึงเรื่องการแพทย์ทำให้เรางงๆไว้ว่าแบบจริงแล้วมันจะต้องอย่างนั้นก็บอกโอเคยูยังไงก็แล้วแต่คนที่จะต้องเสีย
สียสละมันคือลูกอยู่แล้ว ตอนแรกก็จะคุยกันดีแหละ หลังๆไปมันก็เริ่มแบบ ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วก็จะเริ่มทะเลาะกันเสียงนางก็ร้องห่มร้องไห้อยากจะกลับประเทศวันนี้เลย เป็นอย่างนั้นมันก็มีเรื่องใหญ่แบบนั้นมันก็มีแล้ว แต่ว่าเราก็แบบ at the end น่ะเราเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะฉันก็แบบมีความเป็นมนุษย์นะฉันก็มีความเป็นมนุษย์แบบแม่ก็อย่าเพิ่งไปมาแบบ don't go yet อยากจะให้เคลียร์ว่า you okay ไหมถ้า you อยากจะกลับ you เชิญแต่ยูเคลียร์ใช่ไหมว่าครั้งหน้า next time there's no next time next time if you complain you don't have to be with us you can go anywhere in the world you don't have to be here life is short enjoy mom you don't have to be here มึงไม่ชอบพวกกูมึงไม่ต้องอยู่กับพวกกูไงและอีผัวเนี่ยคือแกนนำหลักเลยนะคืออีผัวต้องเข้าข้างเราและจะต้องโชว์ตัวเองออกมาว่าอันนี้คือครอบครัวไอนี่คือครอบครัวใหม่ไอไม่ใช่ครอบครัวใหม่นี่คือ my family now เขาจะต้องสนับสนุนเราและไอก็จะปกป้องครอบครัวเราเป็นอย่างนี้นี่คือแกนนำหลักก็ต้องปรบมือให้อีสเตฟานสามีดิฉันด้วยนะคะเห็นแบบนี้เขาเป็นสามีที่ดีนะคะใช่แล้วบางทีอ่ะเขาก็ชอบแบบน้อยใจตัวเองว่าเนี่ยไอเป็นผู้ชายอ่อนแอบอกไม่อยู่กูรู้พูดจริงนะอีผู้ชายที่มันทนผู้หญิงอย่างนี้ได้แล้วผู้ชายที่ยอมเมียยอมครอบครัวยอมเพื่อจะเอาความสุขของตัวเองไปแลกกับความสุขของลูกของเมียฉันว่านั่นน่ะคือ real man แต่เหมือนพอมันมีประเด็นด้วยกันบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้บอกลูกใช่ไหมว่าแบบย่าพูดเลยก็สอนเลยก็ไม่ต้องไปฟังหรอกหรือว่าแบบ จะบ้า กูอยู่แล้วกูบอก ลูกเราอ่ะเป็นบ้านที่เฟกเป็นโอเคมาก็คือปู่ย่ายายสอนอะไรโอเคแล้วก็จะมาเป็นมินเนี่ยนมาเล่าให้แม่ฟังฟ้องว่าแม่ว่ายาบอกแบบนี้ยายบอกแบบนี้ก็บอกรอไม่ต้องไปฟังแต่เข้าใจอันนี้เรารู้กันเองย่ายายมีความสุขไหมเขาก็อยากจะได้แค่นั้นจริงๆแล้วอะ เขาอยากขอ จริงๆแล้วมันไปแหละฉันมีค่าโอ๊ยสอนอีลูกเด็กดีน่ารักเพราะย่ายายให้เครดิตไป at the end I'm the final say นี่เราเป็นแม่หนูมาคุยกับแม่ก่อนมาคุยกับป๊าก่อนอีป๊าจริงๆก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันเกี่ยวไหมก็ไม่ก็เกี่ยวแหละพ่อไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแต่บางทีอีพ่อก็ต้องมาถามว่าไปถามแม่ไปก็แอสมาอีพ่อก็ไม่กล้าตอบอะไรแบบซีเรียสอะไรก็ต้องมาคุยกันก่อนนะคะแต่ at the end เนี่ยก็กูนี่แหละสมมุติลูกมาถามเราเรื่องเพศสัมพันธ์มีแล้วนะ conversation นี้มีกับลูกคนโตแล้วมาถามแล้วก็ลูกอยากรู้เรื่องอะไรแล้วบางทีอีพ่อไม่กล้าพูดอยู่แล้วเพราะเขาเป็นผู้ชายถูกอยู่แล้วแต่อีลูกก็ไม่ถามพ่อหรอกแต่ถามต่อหน้าพ่อก็จะตกใจว่ายูบอกงี้จริงๆหรอก็บอกไปเลยว่ามันไม่ใช่แบบแม่ขี้หนูออกมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เข้าใจปะหนูเอาไปจากรูตูดแม่มันไม่ใช่ไงถ้ามันโตมาขนาดนี้เราต้องเล่าความจริงเราว่ามันเป็นสิ่งสวยงามเป็นสิ่งที่พระเจ้าอวยพรให้สำหรับคู่บ่าวสาวแต่งงานเซ็กก็ไม่สามารถมีก่อนแต่งงานได้ไม่ได้เซ็กก่อนแต่งงานไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องสอนในสิ่งที่เราจะสอนก่อนแกเข้าใจไหมอะไรแบบเนี้ยไม่ได้แล้วตอนโตแล้วเคยมาคุยกันเคยคุยแต่เราจำไว้นะเราสอนอะไรลูกอะแล้วเราต้องสอนเหมือนกันมันจะต้องหนีเว้ยห้ามพ่อแม่แย่งกันพูดใน subject ที่ sensitive คือต้องปล่อยให้คนหนึ่งพูดไปเลยแล้วค่อยไป support ทีหลังมึงนึกดูจะมาตีกันต่อหน้าลูกมันไม่ได้เลยนะก็คือแบบเรื่อง Santa Claus นี่ก็ต้องพูดให้มันแบบเหมือนกันลูกบ้านพี่อะ believe in Santa Claus Tooth Fairy แล้วก็ Easter Bunny มากแล้วนะแล้วเด็กมันเริ่มฉลาดเว้ยทำไมไปสู่เดินไอเกียอย่างเงี้ยทำไมมัน wrapping paper เหมือนที่ซานตาคลอสให้กูก็ไม่ได้คิดปะยูเข้าใจไหมเดี๋ยวนี้โลกมันเข้าถึงกันหมดซานตาคลอสก็คงจะสั่งมาจากไอเกียด้วยอะหรือไอเกียคือแล้วเราก็เข้าใจไหมเราก็ต้องพูดเหมือนแบบพ่อแม่บางทีก็ต้องคิดให้ทันแล้วก็บางทีบอกว่าแม่บีน่ากับบุ๊กลินบอกว่าไม่เชื่อในซานตาคลอสเนี่ยเป็นคนที่เอาของขวัญมาให้คือพ่อแม่ก็บอกไม่ใช่บ้านนั้นนะของขวัญนะคือพ่อแม่ใช่ก็บ้านนั้นแต่บ้านเราอะซานตาคลอสมาเพราะว่าบ้านเราเป็น believer ก็เลยให้ลูกไปดู Polar Express อีกว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ only believer gets present from Santa Claus เราก็ต้อง brainwash ลูกไปอีกจนวันหนึ่งมันเริ่มเห็นเองเอาง่ายๆมันเริ่มเห็นเองว่าเอาทำไมกูเห็น price tag บางทีเหนื่อยละก็พารากอนอย่างเงี้ยโอเคก็เลยก็มานั่งคุยกับลูกสาวคนโตโอเค it's all me แล้วเชื่อไหมวันที่เขารู้ว่าเขาหลักพ่อแม่ไม่เสียใจเขาหลักเราคิดว่าจะร้องไห้ไม่เลยแกเชื่อไหมคือพอเขารู้อะแต่เราก็มีเวที่พูดแบบว่า you know what baby ขอบอกเลยทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะ it's all me and papa since day oneแล้วยูรู้ไหมบ้านไอกลายเป็นไม่ร้องไห้เลยกลายเป็นแบบกลับมากอดฉันเลยอ่ะยิ่งกอดว่า you did all of that for me แบบก็แบบว่ายูต้องเหนื่อยยูต้องโกหก
เหนื่อยมากคือแบบอีลูกคนเล็กก็ยังเชื่อมั่นอยู่อย่างเงี้ยเหนื่อย ไม่ ก็เลยก็กลาย ต้องบอก เป็น คนโตด้วยนะ ใช่ ว่า ต้องบอกคน ห้าม บอกคนเล็กและแต่พูดเลยบอกปู่ย่าตายายก่อนบางทียายอ่ะตัวดีเลยชอบจะมาเลยบอกแม่เราบอกเลยนะเรื่องศาสนาเรื่องอะไรแบบเนี้ยขอเราก่อนแต่เราต้องบอกตั้งแต่ทำเป็นเรื่องใหญ่แต่แรกไอ้บ้านเนี่ยทำเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ก่อน เงี้ยบางทีแบบจะมาหลอกถามยายก็มีทูตเฟรี่คุณยายเมื่อคืนมาอย่างเงี้ยยายก็ไม่ตอบบอก I don't know ไปถามแม่ยูอะไรเงี้ยก็จะรู้อย่างนี้ก็ยังดีกว่ายู รับ เนาะ รับมุกทัน รับมุกทานนี้นะคะ แต่อันนี้คือต้อง clarify นิดนึงคือเราไม่ได้สอนลูกให้เกลียดย่ายาย โอ้โห คือเราต้องเราแค่อธิบายว่าใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่อยู่แล้ว อันนี้รู้อยู่ ใช่ แล้วที่บอกเขาว่าไงก็คือยังต้อง respect ยังต้อง give them time of day แน่นอนอยู่แล้วว่ามารยาทสำคัญสุด มันก็ดูคอน FLICT นิดนึง เพราะว่าบางทีลูกบอกว่าเราต้องสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ เราอย่ามาเสียงดังเลยอย่าไปเถียงผู้ใหญ่ แต่กู พอเป็นเอ็นแล้วอย่างเดียวเข้าใจปะแต่มันดูอย่างนั้นแต่ไอต้องพูดอย่างนี้ด้วยนะเว้ยเนี่ยแหละมันก็จะยากแต่ลูกพี่อะเก็ตไม่ใช่ผู้ใหญ่ทุกคนที่จะถูก ไม่ใช่เพราะว่ายูแก่ยูจะฉลาดกว่าคนอื่น คนที่ earn my respect จะเป็นเด็กจิ๋วก็ได้จะกี่ขวบก็ได้จะเป็นเพศอะไรก็ได้ ไม่เกี่ยวเลยถ้ายู earn my respect ตราบใดที่ยูยังเป็นย่ายูรักหลานไปย่าเคารพอยู่แต่ถ้ายูไม่ทำตัวไอเคารพแบบไม่จำเป็นเพราะว่าต้องเป็นแม่ผัวไอจะต้องเคารพยูนะคือยูก็ต้อง earn my respect เหมือนกันแต่ก็ต้องบอกลูกให้ respect ย่าเพราะลูกเป็นเด็กเพราะว่าเขาไม่ได้มี issue อะไรกันนี่เขาไม่ได้ไปถูกว่าอะไรมันจะเป็นส่วนมากจะเป็นพี่กับเขามากกว่า ซึ่งหลังๆมาเนี่ยก็พยายามจะตะโกนเสียงดังให้น้อยลง เพราะว่ามันก็ดูแย่เอาพูดจริง ยังไง แต่บางทีมันก็โมโหเหมือนกันนะแกก็บางทีก็ต้องบอกลูกนะเว้ยอย่าเอาแบบแม่ อย่าแบบ นะ สิ่งที่ต้องเห็น ที่เห็นนะเพราะว่ามันโมโห แต่ต้องอธิบายให้เขาฟังด้วยนะว่าทำไมถึงโมโหฉันก็ต้องเล่าเรื่องด้วยนะเว้ย แล้วลูกก็ต้องแบบอ้าวอย่างงี้คุณย่าก็ผิดสิก็บอกก็ใช่ไงคุณย่าผิด ก็ใช่ไงผิดไงก็ต้องทนไงก็คือต้องแบบเนี้ยก็คือแฟมิลี่ไงเชื่อไหมคุยกับลูกมันเก็ตกว่าที่เราคิด ถ้าเขาไม่เก็ต100%เขาก็เก็ตในระดับหนึ่งขอให้ be truthful นะคะ แม่แล้วแม่คิดว่าต่อไปอนาคตเนี่ยพอลูกโตเป็นสาวแล้วเราอ่ะ จะเป็นแม่ยายยังไง ทุกคนทำแบบนี้ รับไหว้แบบขอไม่ได้แบบรับไหว้แบบไซด์อายไม่แต่เราบ้านเหมือนผู้หญิง ฉันนึกถึงแม่ฉันเลยฉัน กลัว เป็นอ เนอะ ย่างนั้นจริงๆนะ ไม่แต่ เนี่ย พี่โพดพูดตอนก่อนเข้ารายการก็คือ เราจะเป็นเหมือนแม่ เหมือนพ่อแม่เราก็ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้ สมัยมันเปลี่ยน ไม่ได้แกเชื่อไหมเด็กสมัยเนี้ยถ้าเราเป็นแบบนั้นอะ เขาก็ยิ่งต่อต้านเนอะ ลูกกูคงไปแล้วอะ เออ คือพี่คิดว่าเจนเราอะเป็นเจนสุดท้ายที่คำว่าแม่ผัวอะยังมีความขลังอยู่ แต่เชื่อว่ารุ่นเจนเราอะมึงแม่ผัวอย่างพวกมึงอะนะ จะมาทำแบบนั้นนะไม่รอด เพราะว่าเขาไม่ฟังอยู่แล้วแก คือเด็กสมัยเนี้ยเขาไม่คิดว่าผู้ใหญ่อะหรือคนแก่เป็นอะไรที่มันเป็น something to look up to เขาบางทีคิดว่าคนแก่ backward ด้วยซ้ำถ้าอยู่ทำตัวที่อยู่ถูก respect เขาก็จะ respect อยู่ พวกแกจะมา side eye ว่า จะมาหน้า คงไม่ได้แบบไม่ได้แล้ว ไม่ได้ โดนแบนโดนแบน ลูกชายวิ่งไปกับสาวแล้ว ถ้าเรายังเป็นเด็กเลย control เขาได้ในระดับหนึ่ง สมมติอยู่มัธยม whatever ถ้าอยู่มหาลัยแล้วแกคิดว่าจะไปพูดอะไรกับเขาได้อะ นอกจากว่ากูไม่ให้สมบัติมึงนะค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงอันนั้นมันก็มีอันนั้นค้ำคออยู่ค่อยว่ากันถูกปะถูกไหมอยากได้แหวนไหมเอาแหวนไปให้เมียแกมีปัญญาไหมแกมีปัญญาไหมก็ต้องให้เมียมันถ้าอย่างเนี้ยถ้าแม่มี power ที่จะให้แก้วแหวนเงินทอง มันก็ว่า เฮ้ย ไป เรา อย่าง เป็นแม่ที่มี power มันต้องมีแม่ power เว้ย เอาละ ล็อกเอาไว้ ก็เนี่ยแบบแหวนนี้ใครจะได้ไปเนาะต้องมานวดแม่พาแม่ไปช้อปปิ้งแกเข้าใจมันก็ต้องน่ารักแม่ก็ต้องมีศิลปะไม่ใช่เป็นแบบอียักษ์ขมูถีแล้วก็อยากจะให้ลูกสะใภ้มาดูแลอีลูกสะใภ้ก็คนเหมือนกันมึงเข้าใจปะก็ลูกเข้าใจเขาต้องแบบแม่ดันน่ารักด้วยดันมีแหวนเพชรใหญ่ด้วย2 เด้งลูกสะใภ้ก็อยากไนส์ปะจริง ใช่ อันจริงนะพูดเลยนะเราต้องให้ลูกสะใภ้ในอนาคตมันอยู่ข้างเราอย่างโง่แกเข้าใจปะไม่ใช่แบบว่าก็จะไปฉากกันทำกับลูกสะใภ้เพราะมันนอนกับลูกเราอะมึงอันจริงคิดอย่างนี้มันดึงให้มันมาอยู่กับเรา ให้มันมาดูแลเราเพราะอีลูกเรามันไม่สนใจหรอกลูกมันจะเอาแต่เมียใช่ไหมอีลูกคนนี้ก็พาเราไปหาหมอ พาเราไปสปาพาเราไปกินนู่นกินนี่ถอดแหวนให้นานๆทีนู่นนี่นั่นมันต้องเป็นอย่างนั้นแม่สมัยใหม่อะแกมันไม่รักเราหรอกเราก็ให้มันรักเราแบบนี้ ยังไงถ้าฉันเลือกได้อะ ก็อยากเป็นแบบนั้น กูก็อยากเป็นแบบนั้น แต่มันมาถึงจุดที่ไม่ได้มันเป็นจุดแบบ
แก้วที่มันร้าวนะคะ ก็ ไม่นานก็คง ก็ไม่นานก็คงจะแตก แต่ถึงตอนเนี้ยมันยังเป็นครอบครัวเดียวกัน เราก็คือเมนมันไว้ก่อน แต่ถ้าเลือกได้เราก็อยากจะเป็นแม่ในอนาคตเนาะที่เป็นแม่สะใภ้ให้ดีกับลูกหรือหลานเราอยู่แล้วอะอยู่แล้วแกถูกไหมอยากเป็นอย่างนั้นไหมเราอยากเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะก็ต้องห้ามจนจบนะ สรุปจบก็คือห้ามจ จ น นนะมึง ถ้าไม่มีอะไรออฟเฟอร์ลูกสะใภ้เนี่ยมึงเหนื่อยเลยนะ ห้ามจนเลยอย่างเดียว ห้ามจนอย่างเดียวหรือไม่ก็ต้องทำกับข้าวไม่มีเงินน่าจะพวกมึงทำเป็นไหมทำเป็นไหมไม่เป็นอีกรู้ห้ามจนห้ามจน แล้วอย่างบ้านที่เขามีปัญหาแต่ทำแบบเราไม่ได้อ่ะคือเขาก็ต้องแบบยอมต้องรับมือไปต้องแบบอยู่ไปให้ได้ทุกๆวันแบบเนี้ยแบบ พี่โน้ตเป็นคำแนะนำ คำแนะนำเลย มี กำลังใจก็ได้ บอกเลยนะ กำลังใจ บ้านที่มันมาแบบสมมติมันก้าวผิดมาตั้งแต่แรกแล้ว เป็นไดนามิกที่เป็นแบบนั้นมาแล้วที่เป็นลูกสะใภ้ที่ต้องอยู่สโรราบแม่ผัวกับบ้านเขาอะยากแล้วที่จะเปลี่ยนได้แค่ความคิดตัวเอง อันนี้ 2 ประเด็นนะ ประเด็นแรกคือคนที่ไม่เคยแต่งงานที่จะต้องแต่งงานในอนาคตเข้าไปบ้านเขาคุยกับสามีไว้เลยว่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้คุยกันตั้งแต่แรกและทะเลาะไปเลยทะเลาะกับสามีเราให้เป็นเรื่องใหญ่ไปเลยให้เคลียร์ว่ามันจะต้องเป็นไดนามิกนี้นะต้องให้เขารู้จริงๆว่าเราไม่มีความสุขเราไม่โอเค ถ้าเราทนไม่ได้จริงๆ เราต้องพูดและให้สามีเราเก็ตเราให้ได้ ถ้ามันรักเราจริงอ่ะมันก็ต้องเห็นใจเรา แต่เชื่อไหมผู้หญิงที่อินดิเพนเดนต์ทุกคนที่เลี้ยงดูตัวเองที่ยืนหยัดในตัวของตัวเองอ่ะส่วนมาก90%จะ make point ได้ มันจะยากกับบ้านที่อยู่กับบ้านสามีเลี้ยง อันนี้ก็ยากแล้วกูก็ไม่รู้ให้คำตอบยังไงอันเนี้ยนะอันนี้มึงก็ต้องยอมเขาไปแล้วมึงให้ทำหากินเอง ใช่ เขาไม่ได้ว่าถ้าอยู่ไม่ได้ทำงานหากินเอง ให้บ้านสามีเลี้ยง ก็ต้องยอมเขาว่ามึงเพราะอะไรรู้ไหมให้คิดอย่างนี้รู้แล้วให้คิดอย่างนี้ คนที่เป็นทำงาน working woman อย่างเราอะเราต้องเจอกับใครบ้างลูกค้าแม่งโคตรเหนื่อยเลยนะเว้ยบางทีเราจะต้องปรับตัวเองอะให้เข้ากับบุคคลพวกเนี้ยโคตรเหนื่อย แต่ถ้ายูเป็นแม่บ้านกินอยู่กับบ้านเขายูไม่ต้องมาทำงานกับใครยูไม่ต้องปวดหัวใครยูปวดหัวกับแค่แม่ผัวพ่อผัวกับคนในบริเวณบ้านมันก็เหมือนกัน คนเราแม่งก็ต้องปวดหัวกันบ้างเหรอวะ แม่ใน ถูกไหม business ไม่ได้จ้ะ ใช่เพราะว่ายูไม่ได้ออกไปทำมาหากินยูไม่ต้องปวดหัวเรื่องอื่นยูต้องปวดหัวเป็นอยู่ในบ้านของตัวเอง ก็ต้องทนไปช่วยไม่ได้นี่คือทางเลือกของยูทนไปค่ะ แค่นั้นค่ะกินใส่หมอนค่ะ ให้ผัวพาไปเที่ยวค่ะกินใส่หมอนให้ผัวพาไปเที่ยวจบนะคะมีธุรกิจอะไรต้องฝากไหมคะ มีค่ะเพราะทำงานเหนื่อยมากนะคะ อยากจะเป็นเสือนอนกินนะคะทุกวันนี้นะคะ พี่ข้าวโพดนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทลิฟไวท์ไดมอนด์นะคะ ซึ่งทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและน้ำหอมนะคะ และมีตัวใหม่แล้วนะคะ อันนี้เพิ่งเปิดตัวใหม่เลยชื่อว่าทีรัตแลบนะคะเป็น Body Deodorant นะคะนี่ทำกับพี่ซินดี้นะคะ รอใช้อยู่ ก็ฝากด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปขอเงินแม่ผัวนะคะ สนับสนุนเราด้วยนะคะ เย้ขอบคุ เย้ ณนะคะ ขอบคุณพี่พรมากๆค่ะวันนี้เป็นแม่ที่แบบเป็นอีกหนึ่งแม่ที่แบบปังอ่ะอยากให้ทุกคนได้แบบได้มารู้จักนางแม่ฝาก อย่าลืมติดตามรายการ Mother Chef ยานแม่นะคะ ที่ช่อง Lydia สนัดดีน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด